ทูตชาดกการบอกความทุกข์แก่ผู้ที่ควรบอกพระไตรปิฎกอัตถกถาทูตชาดกพระศาสดาเมื่อเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงพระปรารภการสรรเสริญปัญญาของพระองค์ตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าตูเตเตลมเมปาเหสีดังนี้ภิกษุทั้งหลายสนทนากันถึงถ้อยคำปรารภพระคุณของพระศาสดาในโรงธรรมสภาว่าอาวุโสทั้งหลายท่านทั้งหลายจงดูความเป็นผู้ฉลาดในอุบายของพระทศพลเถิดพระองค์แสดงนางอัปสรทั้งหลายแก่นันทกุลบุตรแล้วประทานพระอรหันต์ทรงประทานผ้าเก่าแก่ละจุลปันธกะแล้วประทานพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทรงประทานดอกประทุมแก่นายช่างทองแล้วประทานพระอรหันต์พระองค์ทรงแนะนำสัตว์ทั้งหลายด้วยอุบายต่างๆอย่างนี้พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้อย่างเดียวเท่านั้นที่ตถาคตเป็นผู้ฉลาดในอุบายโดยรู้อุบายว่านี้เป็นดังนี้แม้ในการก่อนตถาคตก็เป็นผู้ฉลาดในอุบายเหมือนกันแล้วทรงนำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ในอดีตการเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีชนบทไม่มีเงินใช้เพราะพระเจ้าพรหมทัตทรงบีบบังคับชาวชนบทขนเอาทรัพย์ไปหมดในการนั้นพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์นากาสิคามครั้นเจริญวัยแล้วได้ไปเมืองตากศิลากล่าวกับอาจารย์ว่าข้าพเจ้าจักเที่ยวขอเขาโดยธรรมแล้วจักนำเอาทรัพย์มาให้อาจารย์ภายหลังแล้วเริ่มเรียนศิลปศาสตร์ครั้นเรียนสำเร็จสอบไล่ได้แล้วจึงบอกอาจารย์ว่าข้าแต่ท่านอาจารย์กระผมจักไปนำทรัพย์ค่าจ้างสอนมาให้ท่านแล้วออกเที่ยวไปตามชนบทแสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมได้ทองคำ7 ลิ่มจึงไปด้วยความคิดว่าจักให้อาจารย์ในระหว่างทางได้ลงเรือเพื่อข้ามแม่น้ำคงคาเรือโค้งไปมาในแม่น้ำนั้นทองคำของพระโพธิสัตว์ก็ตกน้ำพระโพธิสัตว์คิดว่าเงินเป็นของหายากเมื่อเราจะเที่ยวแสวงหาทรัพย์ค่าจ้างสอนตามชนบทก็จะเนิ่นช้าอย่ากันนั้นเลยเราควรนั่งอดอาหารอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคานี่แหละพระราชาจักทรงทราบความที่เรานั่งอยู่โดยลำดับก็จักส่งพวกอมาตย์มาเราจักไม่พูดจากับพวกอมาตย์เหล่านั้นลำดับนั้นพระราชาก็จะเสด็จมาเองเราจักได้ทรัพย์ค่าจ้างสอนในสำนักของพระราชาด้วยอุบายนี้คิดดังนี้แล้วห่มผ้าสาดกเฉวียงบ่าเอายันและสายสิญจน์วางไว้โดยรอบนั่งอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาประดุจรูปประติมาทองคำบนพื้นทรายซึ่งมีสีดังแผ่นเงินฉะนั้นมหาชน
เห็นพระโพธิสัตว์นั่งอดอาหารอยู่จึงถามว่าท่านนั่งเพื่ออะไรพระโพธิสัตว์มิได้กล่าวแก่ใครๆวันรุ่งขึ้นผู้ที่อยู่บ้านใกล้ประตูพระนครได้ฟังว่าพระโพธิสัตว์นั่งอยู่ที่นั้นจึงพากันไปถามพระโพธิสัตว์ก็มิได้กล่าวแม้แก่ชนเหล่านั้นชนเหล่านั้นเห็นความลำบากของพระโพธิสัตว์ก็พากันคร่ำครวญหลีกไปในวันที่3ชาวพระนครพากันมาในวันที่4อิสลาชนพากันมาจากพระนครในวันที่5ราชบุรุษพากันมาในวันที่6พระราชาทรงส่งผู้อมาตย์มาพระโพธิสัตว์ก็มิได้กล่าวแม้แก่ชนเหล่านั้นในวันที่7พระราชาทรงกลัวภัยจึงเสด็จไปยังสำนักของพระโพธิสัตว์เมื่อจะตรัสถามจึงตรัสถามว่าดูก่อนพราหมณ์เราส่งทูตทั้งหลายมาเพื่อท่านผู้เพ่งอยู่ณฝั่งแม่น้ำคงคาทูตเหล่านั้นถามท่านก็ไม่ได้บอกให้แจ่มแจ้งความทุกข์ที่เกิดขึ้นแก่ท่านนั้นเป็นความตายของท่านมิใช่หรือพระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นจึงทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าข้าพระองค์จะบอกแก่ผู้อื่นที่สามารถจะนำทุกข์ไปได้เท่านั้นไม่บอกแก่ผู้อื่นแล้วกล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงบำรุงรัตกาสีให้เจริญถ้าความทุกข์เกิดขึ้นแก่พระองค์ผู้ใดไม่พึงเพลื่องทุกข์จากพระองค์ได้พระองค์อย่าได้ตรัสบอกความทุกข์นั้นแก่ผู้นั้นผู้ใดเรื่องความทุกข์ของบุคคลผู้เกิดทุกข์ได้ส่วนเดียวโดยธรรมพึงบอกเล่าแก่ผู้นั้นได้โดยแท้ข้าแต่พระราชาเสียงของสุนัขจิ้งจอกก็ดีของนกก็ดีรู้ได้ง่ายเสียงของมนุษย์รู้ได้ยากยิ่งกว่านั้นอันหนึ่งผู้ใดเมื่อก่อนเป็นผู้ใจดีคนทั้งหลายนับถือว่าเป็นญาติเป็นมิตรหรือเป็นสหายภายหลังผู้นั้นกลับกลายเป็นศัตรูไปก็ได้จิตใจของมนุษย์รู้ได้ยากอย่างนี้ผู้ใดถูกถามเนืองๆถึงทุกข์ของตนย่อมบอกในการไม่ควรผู้นั้นย่อมมีแต่มิตรผู้แสวงหาประโยชน์แต่ไม่ยินดีร่วมทุกข์ด้วยบุคคลรู้การอันควรและรู้จากบัณฑิตผู้มีปัญญามีใจร่วมกันแล้วพึงบอกความทุกข์ทั้งหลายแก่บุคคลผู้เช่นนั้นนักปราชญ์พึงบอกความทุกข์ร้อนแก่บุคคลอื่นพึงเปล่งวาจาอ่อนหวานมีประโยชน์อันหนึ่งถ้าบุคคลอดกั้นความทุกข์ของตนไม่ได้ก็พึงรู้ว่าประเพณีของโลกนี้จะมีเพื่อถึงความสุขสำหรับเราผู้เดียวไม่ได้นักปราชญ์เมื่อเพ่งเล็งหิริและโอตปะอันเป็นของจริงพึงอดกั้นความทุกข์ร้อนไว้ผู้เดียวเท่านั้นพระมหาสัตว์คันแสดงธรรมถวายพระราชาอย่างนี้แล้วเมื่อจะแสดงความที่ตนแสวงหาทรัพย์เพื่ออาจารย์ได้กล่าวคาถา4 คาถาว่าข้าแต่พระมหาราชข้าพระองค์ต้องการจะหาทรัพย์ให้อาจารย์จึงเที่ยวไปทั่วแว่นแคว้นนิคม
และราชธานีทั้งหลายขอคฤหบดีราชบุรุษและพราหมณ์มหาศาลได้ทองคำ7 ลิ่มหายเสียแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพระองค์จึงโศกเศร้ามากข้าแต่พระมหาราชบุรุษผู้เป็นทูตของพระองค์เหล่านั้นข้าพระองค์คิดรู้ด้วยใจว่าไม่สามารถจะปลดเปลื้องข้าพระองค์จากทุกข์ได้เพราะเหตุนั้นข้าพระองค์จึงไม่บอกแก่บุรุษเหล่านั้นข้าแต่พระมหาราชส่วนพระองค์ข้าพระองค์คิดรู้ด้วยใจว่าพระองค์สามารถจะปลดเปลื้องข้าพระองค์จากทุกข์ได้เพราะเหตุนั้นข้าพระองค์จึงกราบทูลให้พระองค์ทรงทราบพระศาสดาเมื่อจะประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสพระคาถาสุดท้ายว่าพระราชาผู้บำรุงรัชกาสีใหญ่มีพระหฤทัยเลื่อมใสได้พระราชทานทองคำ14 แท่งแก่พระโพธิสัตว์นั้นพระมหาสัตว์ถวายโอวาทแก่พระราชาแล้วให้ทรัพย์แก่อาจารย์บำเพ็ญกุศลมีทานเป็นต้นแม้พระราชาก็ดำรงอยู่ในโอวาทของพระมหาสัตว์ของราชสมบัติโดยธรรมแล้วชนทั้งสองก็ไปตามยถากรรมพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่ตถาคตเป็นผู้ฉลาดในอุบายแม้ในการก่อนตถาคตก็เป็นผู้ฉลาดในอุบายเหมือนกันแล้วทรงประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์อาจารย์ได้มาเป็นพระสารีบุตรส่วนมานพนั้นคือเราตถาคตนั่นแล